ผุดขึ้นมาเลยนะ เนี่ย นิ้วลูบเนี่ยจะรู้เลย ค่ะ ว่ามันมีผลักขึ้นมา ค่ะ เพราะว่าตัว APT 200 นี่มันลงไปแล้วมันจะทำงานทันที ຍັງອີກ. อันนี้เฉพาะตัวโฟมล้างหน้าอย่างเดียวใช่ไหมครับ อือฮึ นี่เฉพาะล้างหน้าอย่างเดียว แค่นี้ก็กระจ่าง เขาเรียกแจ่มว้าว แจ่มว้าว แจ่มว้าว